สวัสดีครับกลับมาพบกับโจโคโรชาแนลแล้วครับผมโจ้คนเดิมนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันในเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับล้อเล่นครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพบกับเจ้านี่นะฮะลำโพงจากกรุงเบอร์ลินอดัมออดิโอ D3V ตัวนี้ฮะก็ขอเท้าความก่อนว่าจริงๆเนี่ยแบรนด์อดัมออดิโอเนี่ยผมไม่เคยที่จะต้องใช้คำว่าไม่เคยที่จะชายตาแลเลยก็ว่าได้คือมันเป็นลำโพงมันเป็นแบรนด์ลำโพงที่ไม่เคยอยู่ในสายตาผมเลยฮะเท่าที่ผมทราบคร่าวๆนะฮะคือผมมีข้อมูลของเขาคร่าวๆในตอนที่ไม่เคยสนใจว่าเขาเนี่ยเป็นแบรนด์ลำโพงที่เน้นทำลำโพงสำหรับงานสตูดิโอเป็นลำโพงมอนิเตอร์สำหรับการทำงานเกี่ยวกับด้านทำเพลงแล้วก็สตูดิโออะไรประมาณนี้นะฮะเขาขึ้นชื่อเรื่องลำโพงประเภทนี้แน่นอนนะผมก็ไม่ค่อยได้สนใจอยู่แล้วแต่ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วอะมีผู้ติดตามผมคนหนึ่งเขาส่งลิงก์เกี่ยวกับเจ้า Adam Audio ตัว D3V ตัวนี้มาให้ผมว่าตัวนี้มันน่าสนใจนะครับคุณโจ้สนใจจะลองหามารีวิวไหมผมก็ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้สนใจนะก็คือรับปากเขาไปเฉยว่าโอเคไว้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะหามาลองฟังแล้วก็มารีวิวให้รับชมนะครับก็โอเคหลังจากที่พ้นข้ามปีใหม่มาก็นึกยังไงก็ไม่รู้ครับผมลองเอามาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่ารู้สึกว่ากระแสเขาค่อนข้างดีนะสำหรับเจ้า D3V ตัวเนี้ยกระแสต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างดีมากแล้วก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยสำหรับทางต่างประเทศเขาอะนะฮะก็เลยโอเคลองจับมาฟังซะหน่อยสิลองมารีวิวซะหน่อยแล้วก็สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจเลยก็คือสัมผัสแรกเลยเนี่ยมันเกินคาดไปมากสำหรับเจ้าลำโพงมอนิเตอร์ตัวนี้แต่เดี๋ยวนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงมันอีกทีหนึ่งครับหลังจากที่ไปลองฟังเสียงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฮะเราจะมาเทียบกันเนี่ยไหนเขาเป็นลำโพงมอนิเตอร์แล้วลองดูซิว่าลำโพงมอนิเตอร์สัญชาติเยอรมันเนี่ยจากกรุงเบอร์ลินเนี่ยลองเอามาเทียบกับนี่ดีกว่า Edifier MR3 ลำโพงมอนิเตอร์สัญชาติจีนจากแผ่นดินใหญ่ลองเอามาเทียบดูดีว่าทั้งสองตัวนี้มันจะมีบุคลิกเสียงเนี่ยไปทางไหนบ้างโอเคเดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยเกี่ยวกับสเปคและรายละเอียดกับเจ้าAdam Audio D3V ซึ่งคลิปนี้ผมจะไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องสเปคของ MR3 มากนะเพราะว่าผมเคยทำคลิปเทียบไปตอนที่เทส MR3 กับ MR4 ไปแล้วพูดถึงเจ้าสเปค MR3 มาแล้วคร่าวๆเราจะมาเน้นกันที่ Adam Audio D3V สำหรับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันหลังจากที่ฟังเสียงเทสกันแล้วครับYou close your eyes every time you kiss me. You get lost inside and I can feel you right here with me. We've got that something so many search for and never find. And you're all mine. You're all.You smile from your heart when I tell a joke. You're my favorite part of every love song I've ever wrote. 'Cause you bring life to every line and you're all mine. You're all mine.I hold the whole world in my hands. Just next door, somebody's searching for something true, like what I'm looking into. This thing some never get to feel in
a lifetime, and you're all mine. You're all mine. You hold on just tight enough when I'm slipping down. When waters get rough, you are the lighthouse, reminding me of the strength I have inside. You're all mine. You're all mine. Somewhere, somebody is just waiting for a chance. While I hold the whole world in my hands. Just next door, somebody's searching for something true, like what I'm looking into. This thing so many never get to find in a lifetime, and you're all mine. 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 Baby, you're a secret. I just wanna keep it all to myself. Like a recipe that's for my family and nobody else. Oh no, nobody else. I'm the apple, you're the eye. You're a peach and I'm your pie. Sweet and sour, I don't care 'cause we're a perfect pair. You're just like the summer, how you fill me up with life. I want you, pink and red and orange, juicy like a stormy night. I want you, oh yeah, I want you, oh yeah, I want you. I'm the apple, you're the eye. You're a peach and I'm your pie. Sweet and sour, I don't care 'cause we're a perfect pair. Yeah, we're a perfect pair. Oh! Baby, you're my tangerine. You're the reason life tastes sweet. Take you with me everywhere 'cause we're a perfect pair. I'm the apple, you're the eye. You're the peach and I'm your pie. Sweet and sour, I don't care 'cause we're a perfect pair. Yeah, we're a perfect pair. Oh, we're a perfect pair. เป็นไงฮะหลังจากที่ลองไปฟังคลิปเทียบเสียงระหว่างเจ้าลำโพงแผ่นดินใหญ่อย่าง Edifier MR3 กับลำโพงจากกรุงเบอร์ลินเยอรมนีกับเจ้า Adam Audio D3V ตัวนี้ ก็ต้องบอกความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าโทนเสียงของเขาเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันค่อนข้างค่อนไปทางมากด้วยซ้ำจะต่างกันมันมีจุดที่ต่างที่ผมจับสังเกตได้เลยนะจากสำหรับเจ้า Adam D3V ตัวนี้กับ MR3 เนี่ยในเรื่องของเสียงกลางเนี่ยผมให้มันมีความคล้ายคลึงกันมากในเรื่องของโทนเสียงกลางนะแต่ทีนี้เนี่ยมันจะตัดกันเรื่องเสียงกลางนิดนึงก็คือเพราะ MR3 เนี่ยเสียงกลางก็จะมีความพุ่งและความใสเคลียร์มากกว่าเจ้า D3V ส่วนเจ้า D3V เนี่ยเสียงกลางเขาจะออกมาทางแบบโทนนุ่มๆไม่ได้พุ่งมากนะแต่เป็นเสียงกลางที่มันนุ่มแล้วมันฟังสบาย
ทีนี้ผมพูดถึงเรื่องเสียงสูงเนี่ยเสียงสูง MR3 เนี่ยก็จะเมื่อเทียบกับ D3V เนี่ย D3V จะเป็นเสียงสูงที่นุ่มกว่า MR3 อ่ะ MR3 ถ้าเกิดเราเปิดดังๆหน่อยเนี่ยมันจะมีความจิกหูเล็กๆแต่ถ้าตัว D3V เนี่ยจะเปิดดังแค่ไหนเนี่ยเสียงแหลมมันจะไม่มาจิกไม่มากัดหูคนเลยสามารถฟังได้แบบสบายเลยทีนี้ลงเรื่องของเรื่องเบสฮะสิ่งที่ทำให้ผมตกใจสำหรับเจ้า D3V ตัวนี้ก็คือเรื่องเบสผมไม่คิดว่าลำโพงมอนิเตอร์เนี่ยมันจะให้เสียงเบสได้มี impact ได้มีความสั่นสะเทือนมากขนาดนี้คือผมต้องบอกแล้วว่าผมเปิดฟังครั้งแรกนะสัมผัสแรกกับเจ้า D3V ผมเปิดปุ๊บเนี่ยผมวางไว้บนโต๊ะเนี่ยนะพอผมเปิดปุ๊บเนี่ยผมรีบมองไปข้างล่างเลยฮะรีบมองไปที่ซับ T5 เลยว่าผมเนี่ยลืมปิดซับหรือเปล่าวะมันประหลาดใจมากสำหรับเจ้าเบสของ D3V ตัวนี้มันกลายเป็นว่าเฮ้ยลำโพงมอนิเตอร์ทำไมมันถึงเบสมันถึงได้มี impact แล้วก็เด่นขึ้นมาได้ชัดขนาดนี้คือผมบอกเลยว่ามันเบสมันเกือบจะเทียบเท่ากับ The Fight เจ้าคลิป The Fight ซะด้วยซ้ำนะฮะคือผมไม่แน่ใจเลยว่าทำเบสมันถึงได้มีมากขนาดนี้ซึ่งถ้าเทียบกับ MR3 เนี่ยไม่แน่นอนละเบสมันกินขาดเลยแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าสำหรับการทำงานมอนิเตอร์เนี่ยครับว่าเบสขนาดนี้มันยังเป็นเสียงโทนแฟลตสำหรับคนที่เขาทำงานด้านสตูดิโอหรือเปล่าตรงนี้ผมไม่แน่ใจผมไม่สันทัดในเรื่องของเสียงแฟลตสำหรับการทำงานจริงๆนะถ้าเกิดว่าใครใช้ Adam Audio D3V อยู่เนี่ยแล้วก็ทำงานด้านงานสตูดิโอเนี่ยช่วยมาคอมเมนต์บอกทีครับว่ามันโอเคมาสำหรับการทำงานสตูดิโอจริงๆในเสียงเบสระดับนี้นะฮะโอเคฮะเรื่องเบสแน่นอนถ้าพูดถึงเรื่องการฟังเพลงAdam Audioเนี่ยกินขาดในขณะที่ MR3 เนี่ยเบสเขาจะด้อยกว่านะฮะเรื่องของ Impact เรื่องของการสั่นสะเทือนอะไรก็ตามทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงคาแรคเตอร์โดยรวมถ้าเทียบกันนะ MR3 ก็ยังคงบุคลิกเสียงไปทางโทนสว่างตามสไตล์ของ Edifier ตามสไตล์ของลำโพงจีนนะซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วสำหรับแบรนด์ Edifier เนี่ยถนัดในการทำเรื่องของเสียงที่มีความใสเคลียร์แล้วก็เน้นไปทางเสียงร้องคือโทนแบบสว่างซึ่งเมื่อเทียบกับ Adam D3V เนี่ยโทนเสียงเขาได้เกิดว่าเทียบกับ MR3 นะเขาจะกลายเป็นแบบเสียงโทนทึบไปทางแนวคลิปทันทีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าได้มี MR3 เทียบนะสัมพันธ์แรกที่ผมเปิดมันก็รู้สึกถึงความใสความชัดของเสียงกลางเขาอยู่นะฮะแต่พอมาเทียบกับ MR3 เนี่ยที่มันสว่างกว่ามันใสกว่าเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคMR3 เป็นโทนสว่างAdam D3V เป็นโทนทึบนิดนึงแต่ถ้าถามผมว่าผมชอบเสียงของตัวไหนมากกว่ากันแน่นอนนะในเมื่อผมมีลูกรักเป็นเจ้าคลิป The Fight ผมก็ต้องชอบโทนเสียงที่มันแบบไปทางทึบๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า2ตัวนี้ผมชอบเสียงAdamมากกว่ามันเป็นเสียงโทนทึบที่มันฟังดูแบบมันฟังสบายมันฟังแล้วมันไม่มีความที่แบบกัดหูหรือว่าทำให้คุณแบบจะต้องพักหูก่อนแล้วค่อยไปฟังใหม่มันไม่มีจุดตรงนั้นเลยในขณะที่ MR3 เนี่ยสำหรับผมนั้นเนี่ยถ้าฟังเรื่อยๆมันเบื่อฮะมันมีความจิกกัดหูเล็กๆน้อยๆอาจจะต้องพักบ้างแล้วก็ฟังใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวไฟนี่ผมให้ไปทางAdam D3V ชนะอันนี้เราพูดกันเรื่องเสียงเดียวนะครับยังไงพูดเรื่องราคาเดี๋ยวเรื่องราคาแล้วพูดกันตอนท้ายโอเคครับทีนี้เอา MR3 เนี่ยถอยไปก่อนเรามาพูดถึงสเปคของเจ้าAdam Audio D3V ตัวนี้กันมากครับดอกทวิตเตอร์ของเขาเนี่ยฮะใช้เป็นดอกแบบริบบอนซึ่งจะเป็นถ้าลำโพงที่ผมเคยเล่นมาเนี่ยที่เป็นใช้ดอกทวิตเตอร์แบบริบบอนก็จะมี Edifier A80 Air Pulse นะฮะอันนั้นใช้เป็นริบบอนเหมือนกันแต่ว่าเจ้า D3V ตัวนี้มันพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าไอ้ดอกริบบอนของเขาเนี่ยเขาทำเป็นเอกลักษณ์ของAdam Audioโดยเฉพาะก็คือเขาเรียกเจ้าดอกทวิตเตอร์ริบบอนตัวนี้ครับว่าเป็นทวิตเตอร์แบบ D Art ของAdam Audioเนี่ยเขาจะมีทวิตเตอร์แบบ X Art U Art แล้วก็ D Art แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีอาร์ตที่มากกว่านี้หรือเปล่าเท่าที่รู้เนี่ยคือมี3อาร์ตซึ่ง
เจ้า D3V ตัวเนี้ยใช้เป็นทวิตเตอร์แบบ D-Art นะเห็นว่ารู้สึกจะเป็นถักทอด้วยมือหรืออะไรสักอย่างเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าเกิดว่าผิดต้องขออภัยตรงข้อมูลตรงนี้ด้วยแล้วก็เป็นขนาด1 นิ้วนะครับสำหรับดอกทวิตเตอร์เขาซึ่งแน่นอนนะบุคลิกของดอกทวิตเตอร์ที่เป็นแบบริบบอนเนี่ยบุคลิกเสียงของเขาเนี่ยจุดเด่นของเขาคือมันฟังเสียงแหลมแล้วมันไม่บาดหูเหมือนเจ้า Fire A80 ตัวนั้นที่ผมเคยใช้นะครับเสียงแหลมเขาเนี่ยจะไม่บาดหูเลยจะฟังสบายๆแล้วก็ดอกตัวมิดเบสตรงนี้ฮะเขาได้ใช้เป็นขนาด 3.5 นิ้วแล้วก็มีตะแกรงกันฝุ่นโอเคแล้วเดี๋ยวเรายกไปดูใกล้ๆกันบ้างนี่ฮะดอกDR ที่ผมบอกเดี๋ยวผมขึ้นอินเสิร์ตรูปใหญ่ๆมาให้ผมซูมถ่ายรูปซูมให้แล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นยังไงตรงนี้ตะแกรงกันฝุ่นตรงเนี้ยผมไม่ชอบนิดนึงตรงที่ว่ามันไม่สามารถที่จะถอดได้จริงๆมันถอดได้แต่ว่าเมื่อถอดออกมาเนี่ยคุณจะต้องค่อยๆแงะไอ้ตรงกรอบโครงที่เป็นโครงเหล็กตรงนี้ครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าแงะออกมาเนี่ยมันมีร่องรอยของการแงะไม่สวยงามแน่นอนผมเลยไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกตะแกรงแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ครับจะเป็นสถานะไฟตรงนี้จะมีสถานะไฟ3สีคือสีเขียวก็จะเป็นการใช้ช่องสัญญาณแบบ TRS ก็คือช่องสัญญาณอนาล็อกนะแล้วก็เป็นเป็นไฟสีฟ้ามันฟ้าอมเขียวประมาณนี้ครับเป็นสีผมเรียกมันว่าโทนสีฟ้าแล้วกันฟ้าอ่อนแล้วกันจะเป็นสถานะของการใช้การเชื่อมต่อแบบ USB แล้วก็สีแดงนะฮะจะเป็นลักษณะของการใช้การมิวเสียงหรือว่าการพักเสียงการปิดเสียงอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นช่องสำหรับแจ็ค 3.5 สำหรับต่อออกหูฟังนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นน็อบสำหรับปรับเพิ่มโวลูมเสียงแล้วก็กดเลือกฟังก์ชันกด1ครั้งจะเป็นการมิวเสียงนะคือการปิดเสียงกด2ครั้งเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะเปลี่ยนโหมดช่องสัญญาณให้เราเชื่อมต่อแล้วก็กด3ครั้งเนี่ยจะเป็นการสลับลำโพงสลับเสียงลำโพงซ้ายกับขวานะครับซึ่งต้องบอกว่าลำโพงหลักของเจ้า D3V ที่มีแอมป์อยู่แล้วก็มีแดกอยู่เนี่ยจะเป็นลำโพงซ้ายซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากเอาลำโพงตัวนี้ไปตั้งที่ฝั่งขวาเราก็เพียงแค่กดปุ่มหน่อมด้านหน้าเนี่ยฮะ3 ครั้งก็จะทำให้ลำโพงตัวนี้กลายเป็นลำโพงขวาทันทีโอเคเดี๋ยวเรามาดูช่องด้านหลังกันบ้างครับตรงนี้ครับด้านบนจะเป็นการปรับอารมณ์เหมือนถ้าเกิดถ้าเป็นพวก MR3 หรือว่าเป็นลำโพงรุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นการปรับลดย่านเบสแล้วก็ย่านแหลมนะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันยาวหน่อยเดี๋ยวผมต้องใช้ข้อมูลที่หน้าคอมในการอธิบายเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงสำหรับผมนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นช่องเชื่อมต่อ USB Type C สำหรับต่อออกคอมใช้กับคอมแล้วก็สามารถต่อกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้นะครับสามารถเล่นเพลงผ่านสมาร์ทโฟนได้ในการเชื่อมต่อ USB Type C ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ฮะเป็นช่องเชื่อมต่อแบบบาลานซ์หัวแบบ TRS นะครับหัวแบบ TRS เป็นยังไงก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่จะเป็นหัวแบบนี้มี2ขีดแบบนี้สำหรับเสียบต่อเป็นหัวแบบเป็นหัวสำหรับต่อแบบช่องสัญญาณบาลานซ์นะ TRS ตรงนี้แต่ถามว่าถ้าเพื่อนๆมีหัวแบบ RCA ทั่วไปอยากจะใช้คู่กับลำโพง D3V ตัวนี้ได้ไหมถามว่าใช้ได้นะก็แค่ไปหาหัวแปลงที่เป็นเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะฮะสามารถใช้หัวแปลงแบบนี้ได้เลยนะฮะหัวแปลง TS ตัวนี้เป็นหัวแปลง TS นะครับเป็นขนาด 6.35 เหมือนกันเท่าหัว TRS แบบเมื่อกี้แล้วฮะแต่ว่าตัวนี้จะมีแค่ขีดเดียวแล้วก็ด้านนี้จะเป็นหัวแบบ RCA ก็สามารถเอามาเสียบเนี่ยฮะแล้วก็เอาสาย RCA เนี่ยมาเสียบตรงนี้ได้เลยเพื่อนๆก็จะสามารถใช้เป็นการเชื่อมต่อแบบ RCA แบบอันบาลานซ์ได้แล้วนะครับเพียงเท่านี้แล้วก็ด้านล่างนี่ฮะตรงนี้จะเป็นรูสำหรับเสียบไฟเลี้ยงแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสายเชื่อมต่อลำโพงจากซ้ายไปขวาซึ่งสายลำโพงของ Adam Audio D3V ตัวนี้มีความยาวสูงสุดก็คือ2 เมตรนะครับแล้วก็ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้าง
ตรงนี้จะเป็นระบบเบสของเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเบสแบบ passive radiator นะฮะซึ่งจะต่างจากเบส reflex ที่เป็นในตัว MR3 ก็คือจะเป็นรูระบายลมข้างหลังซึ่งจะต่างกันนะครับส่วนเรื่องความต่างของเสียงหรือว่าข้อมูลเทคนิคยังไงเนี่ยเพื่อนๆไหนต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องในการอธิบายเชิงเทคนิคเกี่ยวกับ passive radiator ตรงนี้นะฮะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับตรงฐานเขาตรงนี้เขาจะมีเป็นยาง 3M มาให้สำหรับแปะรองฐานด้านล่างนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูน็อตสำหรับไว้ตั้งกับแท่นวางลำโพงที่เป็นมีรูน็อตแล้วก็เกี่ยวกับตรงนี้มาใส่ตรงนี้ได้นะครับส่วนตรงนี้เขาจะมีขาลำโพงแถมมาให้เป็นฐานลำโพงแถมมาให้ฮะก็เสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลยปึ๊บก็จะสามารถใช้เจ้า Adam D3V โดยการตั้งเอียง45องศาเพื่อให้เสียงเนี่ยสมมติว่าเราตั้งโต๊ะคอมอย่างเงี้ยก็เสียงมันก็จะพุ่งเข้าหูเราโดยตรงนะอารมณ์ในการฟังมันก็จะดีขึ้นนิดหนึ่งก็โอเคครับประมาณนี้ส่วนวัสดุของเขาเนี่ยเป็นพลาสติก ABS ค่อนข้างที่จะหนาวัสดุเนี่ยค่อนข้างดีเลยถึงแม้จะเป็นพลาสติกเนี่ยแต่ว่าเป็นพลาสติกที่เกรดหนาและดีมากสมราคาโอเคกำลังขับของเจ้า Adam D3V ตัวเนี้ยข้างละ120วัตต์นะสองข้างรวมกัน240วัตต์เรียกได้ว่ากำลังขับเนี่ยโคตรจะเหลือเฟือเลยฮะก็ผมลืมอะไรอีกหรือเปล่านะตัวนี้ไม่มีบลูทูธนะครับจะต่างจาก MR3 เขาจะมีบลูทูธนี่คือข้อที่ MR3 เนี่ยได้เปรียบแล้วก็ MR3 ไม่มีขาตั้งมาให้แต่ว่าผมมีนี่ฮะขาตั้งปริ้น 3D ของ MR3 เดี๋ยวตัวเนี้ยเราจะมีคลิปรีวิวกันอีกทีนึงรีวิวสำหรับฐานตั้งลำโพงงาน 3D ปริ้นเนี่ยโดยเฉพาะเลยฮะแต่เราเจอกันสำหรับคลิปรีวิวฐานลำโพงตัวนี้เดี๋ยวคลิปนี้เอา D3V ก่อนแล้วก็ทีนี้เราพูดถึงจุดที่ผมบอกว่าตรงนี้ฮะด้านหลังปุ่มสวิตช์สำหรับปรับตรงนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นอินเสิร์ตไปด้วยพร้อมกับดูข้อมูลในคอมที่ผมเตรียมไว้ด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ปุ่มแรกเลยนะก็คือปุ่มในตำแหน่งของ position หมายถึงว่าเป็นตัวตำแหน่งที่เราวางลำโพงนะฮะตรงสวิตช์แรกด้านบนเนี่ยเขาจะปรับค่าเริ่มต้นให้ก็คือสแตนเนี่ยหมายความว่าจะไม่มีการปรับลดเสียงย่านเสียงใดๆนะในปุ่มนี้ก็คือจะเป็นเสียงมาตรฐานที่เขาจูนมาจากโรงงานเลยต้องแจ้งไว้ก่อนว่าในสวิตช์ของตำแหน่ง position เนี่ยจะเป็นการปรับแต่งย่านเสียงเกี่ยวกับย่านเสียงเบสนะครับก็คือเสียงต่ำนั่นเองอย่างที่บอกนะสำหรับตรงตำแหน่งสแตนเนี่ยก็คือจะไม่ได้มีการลดเสียงเบสตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เวลาเราวางลำโพงเนี่ยเราอาจจะวางบนขาตั้งลำโพงหรือว่าฐานลำโพงนะฮะที่ไม่ได้อยู่ชิดผนังหรือว่ามุมห้องเราไม่ต้องอาศัยการลดเสียงเบสเพราะว่ามันจะไม่มีเรื่องของผนังหรือว่ามุมห้องเนี่ยมาสะท้อนเสียงเบสทีนี้มาต่อกันที่ถ้าเกิดว่าเราสับสวิตช์ลงมาที่ตำแหน่งวอลเนี่ยหมายถึงว่าเราวางลำโพงเนี่ยไว้ตำแหน่งที่ชิดผนังหรือว่าชิดกำแพงนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราวางลำโพงไว้ที่ผนังหรือว่าชิดกำแพงเสียงเบสเนี่ยมันจะเกิดอาการบวมอาการที่มันมีเบสมากขึ้นเพราะว่ามันไปเสียงเบสไปกระทบกับกำแพงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสับสวิตช์ลงมาที่ตำแหน่งวอลเนี่ยตัวลำโพงเนี่ยเขาจะปรับลดเสียงเบสลงมาให้ที่-3 เดซิเบลตามรูปที่ผมขึ้นนะดูประกอบกันนะระหว่างรูปซ้ายกับรูปขวาในทางกลับกันนะถ้าเกิดว่าเราย้ายตำแหน่งของลำโพงไปวางไว้ที่มุมห้องทีนี้เนี่ยจากเดิมที่มันเป็นวอลใช่ไหมฮะเราวางชิดกับผนังเนี่ยมันก็จะมีการกระทบกับผนังแค่ตำแหน่งเดียวเพราะฉะนั้นเสียงเบสมันจะบวมไม่มากเขาก็จะลดไปแค่3 เดซิเบลแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนมาที่มุมห้องนะมันจะเริ่มมีมุมฉากเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วดังนั้นเนี่ยเสียงเบสมันก็จะบวมมากขึ้นนะมันก็จะกระทบเลยซ้ายกับขวาหน้าหลังซ้ายขวาหลังมันจะกระทบหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงเบสมันก็อาจจะบวมขึ้นมากกว่าเดิมได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสับสวิตช์ออกมาที่ปุ่มคอร์เนอร์ก็คือมุมห้องเนี่ยนะเขาจะลดเสียงเบสลงมาให้ที่
6 เดซิเบลนะครับก็คือประมาณนี้สำหรับสวิตช์ในตำแหน่งของ position นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของย่านเสียงเบสทีนี้เราพูดถึงสวิตช์ตำแหน่งที่2บ้างก็คือสวิตช์เดทนะครับสวิตช์ตรงนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับระยะของผู้ฟังกับระยะของลำโพงที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนะฮะระยะห่างจะเกี่ยวพันกับตรงนี้ซึ่งในย่านเสียงที่เกี่ยวข้องกับสวิตช์ตรงนี้จะมีย่านเสียงที่เกี่ยวข้องก็คือย่านเสียงกลางต่ำแล้วก็ย่านเสียงกลางนะก็จะไปลด2ย่านนี้นะครับจากที่เราเห็นในภาพนะภาพสีขาวเนี่ยที่ระบุตำแหน่ง A ก็คือเป็นตำแหน่งที่เราตั้งลำโพงไว้นอกโต๊ะอาจจะตั้งไว้บนสแตนหรือว่าฐานรองลำโพงอะไรก็แล้วแต่นะเป็นระยะห่างประมาณตำแหน่ง A นะก็จะเป็นค่าโรงงานที่เขาปรับให้ก็คือค่านั้นไม่ได้ลดย่านเสียงอะไรเลยในทางกลับกันนะถ้าเกิดว่าเราขยับลำโพงเนี่ยมันใกล้อีกนิดนึงในพื้นที่ที่เราใช้โต๊ะที่มีลักษณะของโต๊ะขนาดใหญ่หน่อยลักษณะลำโพงก็จะขยับเข้ามาในตำแหน่ง C ถ้าเกิดว่าเราขยับลำโพงเข้ามาใกล้เนี่ยแน่นอนว่าย่านเสียงอ่ะไม่ว่าเสียงกลางหรือว่าเสียงกลางต่ำอ่ะมันจะได้ยินชัดขึ้นในตำแหน่งหูของเรานะก็คือลำโพงใกล้เรามันก็จะได้ยินเสียงชัดขึ้นนะทีนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันโอเคมันเสียงมันชัดเกินไปเนี่ยมันไม่แฟลตแล้วสำหรับคนทำงานไม่ใช่เสียงแฟลตแล้วเราก็สามารถสับสวิตช์ลงมาที่ตำแหน่งลากนะครับด้านล่างสุดเพื่อที่จะลดย่านเสียงกลางต่ำเนี่ยกับเสียงกลางลงไปได้อีกนะซึ่งในสวิตช์ลากเนี่ยเขาจะลดย่านเสียงกลางต่ำเนี่ยลงมาที่3 เดซิเบลแล้วก็ย่านเสียงกลางเนี่ยลดลงมาให้2 เดซิเบลนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้โต๊ะที่มันเล็กกว่าตำแหน่ง C เนี่ยด้านลำโพงเนี่ยเราวางไว้ที่ตำแหน่ง B เสียงแน่นอนนะว่าเสียงกลางกับเสียงกลางต่ำเมื่อมันใกล้เข้ามาอีกเราก็จะได้ยินมันชัดมากขึ้นอีกดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะลดเสียงตรงนั้นน่ะลงไปได้อีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ทำสวิตช์สมอลมาให้หมายถึงว่าโต๊ะที่มีขนาดเล็กนะซึ่งในสวิตช์สมอลเนี่ยมันจะปรับย่านเสียงกลางต่ำเนี่ยลงไปอีก6 เดซิเบลแล้วก็ย่านเสียงกลางเนี่ยลงมาอีก4 เดซิเบลก็ประมาณนี้ฮะสำหรับสวิตช์ตำแหน่งที่2ก็คือสวิตช์เดฟทีนี้ต่อไปเราไปพูดถึงสวิตช์ตำแหน่งสุดท้ายนะก็คือตำแหน่งสวิตช์ของฟังก์ชันรูมในสวิตช์ของฟังก์ชันรูมเนี่ยจะมีความเกี่ยวเนื่องกับลักษณะของห้องที่ใช้งานลำโพงนั้นๆนะฮะแน่นอนว่าทุกการจัดวางสิ่งของในห้องหรืออะไรก็แล้วแต่มีผลกับการตกกระทบของเสียงทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้ความสำคัญเกี่ยวกับการปรับย่านเสียงมาตรงนี้ด้วยซึ่งสวิตช์รูมตรงนี้ย่านเสียงที่เกี่ยวข้องกับสวิตช์นี้ก็คือย่านเสียงแหลมนะครับอย่างรูปแรกที่เป็นรูปสีขาวนะครับเขาก็จะมีบอกมาให้เลยว่าเนี่ยในตำแหน่ง A เนี่ยที่เป็นค่าโรงงานมาก็คือตำแหน่งของทีเต็ดเนี่ยทีเต็ดหมายถึงห้องที่มีการจัดอะคูสติกรูมไว้เรียบร้อยแล้วนะจะมีการใส่แผ่นรองเสียงแผ่นสะท้อนเสียงหรือว่าจัดตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ให้เหมาะสมกับคือพูดง่ายๆคือจัดแต่งสำหรับการใช้งานด้านเสียงแล้วอย่างเรียบร้อยนะก็คือตำแหน่งของสวิตช์ทีเต็ดที่คือตั้งไว้มาจากค่าโรงงานนะฮะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าห้องที่เราใช้เนี่ยเราจัดอะคูสติกรูมเรียบร้อยแล้วมีแผ่นสะท้อนเสียงแผ่นกันเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าถามผมว่าอะคูสติกรูมเนี่ยมันจัดยังไงนะผมต้องบอกไปตรงนี้เลยว่าผมไม่มีข้อมูลตรงนี้นะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมผมเองก็ไม่เคยจัดอะคูสติกรูมเหมือนกันก็โอเคครับถ้าเกิดว่าห้องเพื่อนๆเนี่ยมีการจัดอะคูสติกรูมแล้วเพื่อนๆก็คงสวิตช์ไว้ที่ทีเต้นเหมือนเดิมนะแต่ถ้าเกิดว่าห้องของเพื่อนๆเนี่ยมีการจัดอะคูสติกรูมเนี่ยแต่ว่าไม่ได้จัดแบบเต็มรูปแบบตำแหน่ง A แบบห้องตำแหน่ง A นะครับก็คือมีการจัดเล็กๆน้อยๆอาจจะมีใส่แผ่นซับเสียงนิดนึงแต่ว่าอาจจะไม่มีการจัดตำแหน่งอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะมีสวิตช์ตรงตำแหน่งของโมเดเลตมาให้ก็คืออย่างในรูปก็เป็นแบบห้องแบบตำแหน่ง B นะฮะก็คือมีการจัดอะคูสติกรูมนิดๆหน่อยๆไม่ได้แบบเต็มรูปแบบถ้าเกิดว่าเราปรับสวิตช์ลงมาที่โมเดเลตเนี่ยเขาจะลดย่านเสียงแหลมเนี่ยลงไปให้ที่ 1.5 เดซิเบลในขณะเดียวกันนะถ้าเกิดว่าห้องของเพื่อนเนี่ยเป็นห้องที่ไม่เคยมีการจัดอะคูสติกรูมเลยเป็นห้องแบบผมนะครับแบบหรือว่าแบบผู้ใช้งานทั่วไปที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเสียงอะไรประมาณนี้คือฟังเพลงแบบมีความสุขปกติทั่วไปเป็นห้องที่อยู่ในรูปขาวก็คือตำแหน่ง C เนี่ยนะเขาก็ต้องมีสวิตช์มาให้ก็คือสับลงมาสวิตช์ข้างล่างสุดเลยก็คืออันทิเต็ดคือห้องที่ไม่มีการจัดอะคูสติกรูมเลยสวิตช์ตรงนี้ครับจะลดย่านเสียงแหลมลงมาให้ที่-3 เดซิเบลก็ประมาณนี้สวิตช์ทั้งหมดที่
เขามีมาให้คือพูดง่ายๆเนี่ยไอสวิตช์3สวิตช์เนี้ยมันก็คือการปรับ EQ อย่างหนึ่งเพียงแต่ว่าเขาระบุเจาะจงมาให้บางทีมันอาจจะเหมาะสำหรับคนที่แบบซีเรียสเรื่องเสียงการทำงานด้านสตูดิโอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าตัวลำโพงของ Adam D3V เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อสำหรับการทำงานสตูดิโออย่างแท้จริงอยู่แล้วนะฮะในขณะที่ MR3 นะครับเขาก็มีมาให้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีซึ่งแน่นอนว่า MR3 เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะต้องการได้ปรับฟังก์ชัน Acoustic Tuning เนี่ยคุณต้องเข้าไปเลยที่แอป Edifier Connect นะครับสามารถเข้าไปปรับได้ตามนี้เลย MR3 เนี่ยเขาจะมีมาให้ประมาณว่าเป็นเรื่องของ Acoustic Space ก็เป็นเรื่องของตำแหน่งการวางเนี่ยเหมือนกันนะฮะเขาจะตรง Acoustic Space เนี่ยเขาจะลดย่านเสียงต่ำย่านเสียงต่ำย่านเสียงกลางต่ำนะฮะจะลดตั้งแต่เนี่ย0เดซิเบลถึง-4เดซิเบลเลยก็ประมาณนี้ตามรูปนะคร่าวๆแล้วก็ในส่วนของ Desktop Control เนี่ยฮะก็น่าจะมาถึงพื้นที่โต๊ะเหมือนกันตรงเนี้ยเขาจะลดย่านเสียงต่ำนะฮะก็คือถ้าเกิดว่าเรากดเปิดสวิตช์ที่ on เนี่ยตอนถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดมันจะเป็น off อยู่นะถ้าเกิดเรากดเปิด on เนี่ยมันจะลดเสียงต่ำลงไปที่-4เดซิเบลนะส่วนเรื่องของ low cut off เนี่ยตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันมันค่อนข้างเป็นข้อมูลเชิงเทคนิคที่ผมยังไม่เคยศึกษานะตรงนี้ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลนะสามารถมาเมนเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับผมจะสรุปก็คือดังนี้นะฮะสวิตช์ในตำแหน่ง position เนี่ยเกี่ยวกับย่านเสียงเบสไว้สำหรับลดเสียงเบสนะเมื่อคุณรู้สึกว่าโอเคคุณย้ายตำแหน่งวางตำแหน่งต่างๆในห้องแล้วเนี่ยวางลำโพงในตำแหน่งในห้องแล้วเนี่ยแล้วมันรู้สึกว่าเบสมันบวมหรือว่าอะไรคุณก็มาสับสวิตช์ลดเสียงเบสที่ตำแหน่ง position ได้และตำแหน่งที่2ครับตำแหน่งเดสเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับย่านเสียงกลางต่ำและเสียงกลางก็อย่างที่บอกแล้วก็ว่าคุณรู้สึกว่าคุณตั้งบนโต๊ะแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเสียงกลางกับเสียงกลางต่ำเนี่ยมันเยอะมากเกินไปคุณก็ลองสับสวิตช์ตรงนี้เพื่อลดย่านเสียงตรงนั้นได้แล้วก็สวิตช์สุดท้ายคือสวิตช์รูมก็จะช่วยลดเสียงแหลมให้คุณนะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปหรือว่ามากเกินไปถ้าเกิดเพื่อนที่งงนะก็คือสั้นๆเลยจำง่ายๆก็คืออันแรกเนี่ยลดเบสอันที่2เนี่ยลดเสียงกลางเอาแค่คำว่าเสียงกลางแล้วกันนะไม่ต้องมาสนใจกลางต่ำสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปนะแล้วอันที่3เนี่ยลดเสียงแหลมจำแค่นี้ก็พอเบสกลางแหลมโอเคประมาณนี้ง่ายๆทีนี้ฮะเรามาพูดถึงเรื่องการตอบสนองย่านความถี่ของเจ้า Adam D3V ตัวนี้กันบ้างเจ้า Adam D3V ตัวนี้สามารถตอบสนองย่านความถี่ได้ตั้งแต่ต่ำสุดเลยเนี่ยคือ45เฮิรตซ์แล้วก็สูงสุดเลยเนี่ยคือ23กิโลเฮิรตซ์นะครับก็คือ45เฮิรตซ์เนี่ยถึง 23,000 เฮิรตซ์เลยก็คือเบสเนี่ยโอ้โหสามารถลงได้ลึกมากคือมากกว่า Keep the Fight อีก45เฮิรตซ์เลยเรื่องของเบสลงลึกเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดเบาเนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้สึกถึงการสั่นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพอมันย่านต่ำมากๆเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องของ Impact Bass ละมันจะเป็นเรื่องของการสั่นสะเทือนที่เราสัมผัสได้แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนอยากจะสัมผัสไอเรื่องของความย่านความถี่ต่ำที่45แล้วอาจจะต้องเปิดวอลลุ่มให้มันดังขึ้นมาหน่อยเพื่อให้สัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนตรงนี้นะแต่ถ้าถามผมว่าผมสัมผัสได้ไหมผมบอกเลยว่าสัมผัสได้นะครับเพราะผมเปิดดังแล้วก็สำหรับเจ้า Adam D3V ตัวนี้นะฮะเขามี DAC ในตัวสำหรับรองรับการประมวลผลพวกไฟล์ความละเอียดมาให้ด้วยนะฮะพวกไฟล์ไฮเรสเนี่ยแต่เพื่อนๆจะถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ DAC ของเขาเนี่ยในการประมวลผลไฟล์ไฮเรสเนี่ยในการถอดรหัสเสียงไฟล์ไฮเรสเนี่ยถ้าตัว Adam ตัวนี้สามารถถอดรหัสเสียงได้ที่24บิต48กิโลเฮิรตซ์นะครับแต่จะใช้งานได้ที่ช่องการเชื่อมต่อบาลานซ์ก็คือช่อง TRS เท่านั้นนะฮะสำหรับเจ้าช่อง USB Type C ตัวนี้สำหรับเสียงคอมพิวเตอร์เนี่ยจะรองรับการถอดรหัสแค่16บิตเท่านั้นนะฮะไม่ถึงกับไฮเรสถ้าเกิดว่าอยากใช้ไฮเรสเนี่ยเพื่อนๆต้องมาใช้ช่อง TRS ตรงนี้ที่เป็นแบบการเชื่อมต่อแบบบาลานซ์นะทีนี้นะฮะเราพูดถึงข้อเสียของเจ้า Adam D3V ตัวนี้กันบ้างจุดที่ผมเจอเลยนะตอนนี้ปัญหาที่ผมเจอแล้วก็ค่อนข้างที่จะจุกจิกกันมากเลยก็คือเจ้า D3V ตัวนี้มีฟังก์ชันโหมดสแตนด์บายมาให้ด้วยก็คือผมจะเรียกกันว่าโหมดสลีปแล้วกันถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปิดลำโพงหรือว่ามีสัญญาณเสียงเข้าเนี่ยมากกว่า20นาทีขึ้นไปลำโพงมันจะดับตัวมันเองนะผมไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ก็คือโอเคครับมันดับตัวมันเองมันดีแต่ทีนี้เนี่ยพอมันดับไปแล้วเนี่ยการที่จะปลุกมันขึ้นมาใหม่เนี่ย
มันไม่เหมือนลำโพงอื่นๆที่ผมใช้มาอย่างเจ้า Keep the Fight เนี่ยโอเคมันมีโหมดสลีปเหมือนกัน Edifier T5 เนี่ยก็มีโหมดสลีปเหมือนกันแต่กับเจ้า2ตัวเนี้ย T5 กับ The Fight เนี่ยพอเราต้องการปลุกมันขึ้นมาแล้วก็แค่เปิดเพลงพอเราเปิดเพลงปุ๊บสักพักนี่มันก็จะตื่นขึ้นมาใหม่เล่นเพลงก็ตามปกติแต่สำหรับเจ้า D3B ตอนเนี้ยพอมันสลีปไปแล้วเนี่ยพอเราเปิดเพลงเนี่ยมีสัญญาณเข้าเนี่ยมันก็จะไม่ปลุกตัวเองขึ้นมาใหม่นะเราจะต้องไปกดเปิดสวิตช์อีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเปิดขึ้นมาแล้วก็เลยทำให้ผมไม่ชอบจุดนี้สักเท่าไหร่แต่เห็นว่าที่หน้าเว็บอดัมตอนนี้นะเขามีระบุว่ามีคนคอมเพลนเรื่องฟังก์ชันตรงนี้ไปเยอะมากเขาก็เลยจะมีการปล่อยอัปเดตเฟิร์มแวร์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะซึ่งผมก็ลงทะเบียนไปแล้วถ้าเกิดว่ามีอัปเดตมาเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีแจ้งเตือนมาทันทีและทีนี้เนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งที่หลายคนก็เจอในต่างประเทศเจอแล้วก็มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ถามผมเหมือนกันว่าผมเจอปัญหานี้หรือเปล่าเกี่ยวกับเจ้าอดัม D3B ตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเปิดเสียงเบาเนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียงแหลมคือมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงแหลมแต่ส่วนตัวจากการที่ผมลองนะผมมันรู้สึกว่ามันมีเสียงแหลมที่มันขาดหายไปหรือมันเบาขึ้นก็คือปกตินะเปิดเบามันก็เบาทุกย่านเสียงต่างประเทศเนี่ยแล้วว่าหรือว่าหลายๆคนผู้ใช้งานหลายๆท่านเนี่ยเขาเจอปัญหานี้เขาก็คอมเมนต์ไปแล้วก็ทางอดัมเนี่ยก็จะแก้ไขตรงนี้ด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยเขาระบุด้วยว่ามันจะมีแก้ไขเรื่องของเบสด้วยซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เขาจะแก้ไขเรื่องเบสเนี่ยแก้ไขตรงว่าเบสมันเยอะไปหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะผมก็อาจจะไม่อัปเดตเฟิร์มแวร์ก็ได้นะว่าผมชอบเสียงเบสมันตอนนี้นะเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนึงทีนี้เราพูดถึงเรื่องราคากันบ้างราคาเจ้า D3B ตัวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะฮะคือราคาหน้าร้านตอนนี้ผมซื้อมาจากร้านโปรปลั๊กอินนะครับราคาที่ยังไม่รวมส่วนลดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 13,000 เศษ 13,500 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้ผมซื้อมาแล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดโชปี้ก็อยู่ที่ประมาณ 11,500 ประมาณนี้นะถ้าถามผมนะถ้าเกิดว่าเทียบกับราคากับน้ำเสียงของมันเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคืออย่างน้อยเนี่ยมันเป็นโทนเสียงที่ผมชอบมันเป็นโทนเสียงที่มันไม่แห้งมันเป็นโทนเสียงที่ไม่ว่าจะฟังเพลงสไตล์ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันฟังแล้วมันไม่แห้งเลยสามารถฟังได้ทุกแนวเลยแต่สมมติว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับ MR3 เนี่ยที่ราคารวมส่วนลดแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,200 เนี่ย MR3 5 ตัวซื้อ D3B ได้ตัวหนึ่งมันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแบบแบรนด์ดีหน่อยหรือว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องเบสหรือว่าอะไรเงี้ย MR3 เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะเมื่อเทียบกับเรื่องของโทนเสียงที่ใกล้เคียงกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ฟังเพลงได้ทุกแนวไปพวกแบบเพลงล็อกหรือว่าเพลงเมทัลหน่อยเนี่ย MR3 ก็อาจจะแห้งหน่อยนะในขณะที่ D3B เนี่ยล็อกหรือว่าเมทัลอะไรพวกเนี้ยได้เสียงเบสกระหึ่มมาช่วยเนี่ยมันทำให้แบบเพลงมันฟังดูไม่แห้งเลยครับแต่ว่าอาจจะมีติดเรื่องของดีไซน์นิดนึงฮะแต่โชคดีหน่อยที่ว่าผมเอาสีดำมาถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวเนี่ยมันจะดีไซน์คล้ายๆเหมือนลำโพงวินเทจเหมือนพวกลำโพงคอมยุค 90 นะจะเป็นคือผมมองแบบแรกเนี่ยตัวสีขาวเนี่ยมันลำโพงคอมยุค 90 ดีๆนี่เองผมก็เลยเลือกที่จะเอาสีดำมาก็เลยดูแบบโอเคดูร่วมสมัยขึ้นมานิดนึงก็โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวเจ้าอดัม Audio D3B ก็ถ้าเพื่อนชอบก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดอะไรก็ได้ที่เกิดว่าอยากจะกดแต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถกดดิสไลค์ได้เลยแต่ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกันนะก็โอเคฮะสามารถสนับสนุนผมได้ในการเข้ามาดูแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะซื้อของหรือลำโพงตัวไหนที่ผมรีวิวเนี่ยสนใจก็เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เป็นลิงก์โชปี้นะกดเข้าไปสั่งซื้อนะผมก็ได้ค่าคอมเล็กๆน้อยๆสำหรับการสั่งซื้อทุกออเดอร์นะครับที่กดผ่านลิงก์ตรงนี้โอเคฮะเจอกันคลิปหน้าผมจะลำโพงตัวไหนมารีวิวกันอีกแล้วก็เดี๋ยวจะมีรีวิวฐานลำโพงงานปริ้น 3D ตัวนี้กันด้วยฮะไว้เจอกันฮะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ